ในสมัยครั้งพุทธกาลมีภิกษุ2 รูปได้ออกบวชในช่วงอายุที่สูงวัยภิกษุรูปหนึ่งชื่อชุนหะและอีกรูปชื่อว่ากาละวันหนึ่งท่านชุนหะพูดขึ้นว่าท่านกาละท่านว่าความหนาวเกิดขึ้นเวลาใดเขาถามทั้งที่ตัวเองก็ตั้งคำตอบไว้ในใจแล้วและยังคิดอีกว่าอีกคนจะต้องตอบแบบเดียวกันแต่ท่านกาละกลับตอบว่าท่านชุนหะความหนาวก็ต้องเกิดตอนมืดๆสิมันไม่ใช่คำตอบที่ท่านชุนหะต้องการแต่ท่านชุนหะก็เก็บเงียบไว้ในใจไม่พูดตอบอะไรไปในวันต่อมาท่านกาละถามบ้างว่าท่านชุนหะท่านว่าความหนาวเกิดขึ้นเวลาใดท่านกาละคิดว่าท่านชุนหะจะต้องตอบว่าตอนมืดเพราะนั่นคือสิ่งที่เขาตอบไปแล้วเมื่อวันก่อนแต่ท่านชุนหะกลับตอบว่าท่านกาละอากาศหนาวเย็นเกิดขึ้นตอนฟ้าสางและนี่ไม่ใช่คำตอบที่ท่านกาละต้องการเช่นกันเรื่องนี้ทำให้ทั้งคู่ไม่พอใจกันจนทำให้เกิดความสัมพันธ์อันตึงเครียดและแย่ลงต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจว่าทำไมอีกฝ่ายถึงดื้อรั้นไม่ยอมรับคำตอบของตนทั้งที่คำตอบนั้นถูกต้องชัดเจนอยู่แล้วในที่สุดทั้ง2 รูปก็มาถึงจุดที่ไม่สามารถอยู่ร่วมกันได้พวกเขาตัดสินใจไปพบพระพุทธเจ้าขอให้ท่านตัดสินใจว่าใครกันแน่ที่ถูกใครกันแน่ที่ผิดต่างคนต่างคิดว่าพระองค์จะรับรองคำตอบของตนและตนจะเป็นผู้ชนะแน่นอนทั้งคู่จึงตื่นเต้นที่จะได้เห็นอีกคนอับอายขายหน้าเมื่อไปถึงพระพุทธเจ้าแล้วทั้งคู่ได้แสดงความเคารพต่อพระองค์แล้วนั่งลงจากนั้นแต่ละรูปได้เล่ามุมมองของตนให้พระพุทธเจ้าฟังท่านชุนหะอธิบายว่าเขาแน่ใจว่าความหนาวมาพร้อมกับความสว่างส่วนท่านกาละอธิบายว่าเขาก็แน่ใจว่าความหนาวมาพร้อมกับตอนมืดต่างคนต่างไม่ยอมกันพระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าในอดีตท่านทั้ง2ก็เคยถามคำถามนี้กับเราแล้วและเราได้ตอบท่านไปแล้วเช่นกันแม้กระนั้นในชีวิตนี้ของพวกท่านได้ถามคำถามเดิมกับเราอีกพระภิกษุทั้ง2ได้กราบนิมนต์ให้พระพุทธองค์โปรดเล่าเหตุการณ์ในอดีตอีกครั้งเพราะมีแต่พระพุทธองค์เท่านั้นที่มองเห็นอดีตชาติได้ในอดีตนานมาแล้วมีสิงโตและเสืออาศัยอยู่ในถ้ำเดียวกันบนยอดเขาพวกมันอยู่ด้วยกันเป็นมิตรที่ดีต่อกันณที่ตีนเขาที่พวกมันอาศัยอยู่นั้นมีฤาษีผู้หนึ่งอาศัยบำเพ็ญเพียรอยู่ที่นั่นวันหนึ่งสิงโตถามเสือว่าเจ้าคิดว่าความหนาวเกิดตอนไหนเสือตอบว่าข้าคิดว่าความหนาวเกิดตอนฟ้าสางแล้วเสือก็ถามสิงโตว่าเจ้าล่ะคิดว่าความหนาวเกิดตอนไหนสิงโตตอบกลับไปว่าข้าคิดว่าความหนาวเกิดตอนมืดสิงโตแน่ใจว่าคำตอบของตัวเองถูกต้องแน่นอนมันไม่เข้าใจว่าทำไมเสือจะต้องทำเรื่องให้มันยากและปฏิเสธความจริงที่ปรากฏชัดเจนอยู่แล้วในขณะที่เสือก็มั่นใจเช่นกันว่าคำตอบของตัวเองก็ย่อมถูกแน่นอนมันไม่เข้าใจว่าทำไมสิงโตต้องดื้อรั้นและปฏิเสธความจริงที่ปรากฏชัดเจนอยู่แล้วทั้งคู่ต่างพยายามอธิบายให้อีกฝ่ายเข้าใจว่าคำตอบของตนถูกต้องกว่าอีกฝ่ายแต่ละตัวพยายามบังคับความเห็นอีกฝ่ายให้เห็นด้วยและให้คิดเหมือนตัวเองสัตว์ทั้งสองซึ่งเป็นเพื่อนกันมานานตอนนี้กลับขัดแย้งกันทั้งคู่จึงตัดสินใจไปหาฤาษีผู้ปราดเปรื่องขอให้ท่านช่วยตัดสินใจให้ว่า
ใครกันแน่ที่ผิดใครกันแน่ที่ถูกพวกเขาจึงไปหาฤาษีแล้วแต่ละตัวก็เสนอความคิดเห็นของตนจากนั้นฤาษีได้อธิบายว่าความหนาวไม่ได้เกิดจากความสว่างหรือเกิดจากความมืดจริงๆแล้วความหนาวเกิดขึ้นเมื่อมีลมพัดทั้งสิงโตและเสือต่างก็สำนึกได้ว่าตัวเองผิดรู้สึกละอายที่ต่างคนต่างสู้กันอย่างหนักเพื่ออวดอ้างความคิดเห็นของตัวเองจากนั้นทั้งคู่จึงระมัดระวังมากขึ้นและเปิดใจให้กว้างและไม่ตกหลุมพรางที่มองว่าสิ่งที่เขาเชื่อเป็นความจริงแท้พวกเขาใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างมีสติและหลีกเลี่ยงการตกหลุมพรางอีกพระพุทธเจ้าอธิบายให้ภิกษุทั้งสองเข้าใจว่าการเวลาและการเวียนว่ายตายเกิดทำให้ความจำของพวกเขาลืมเลือนจำไม่ได้ว่าเคยพบเคยเจอและเคยได้เรียนรู้มาแล้วในอดีตชาติพระภิกษุทั้งสองต่างน้อมเอาบทเรียนมาใช้ในชีวิตอย่างระมัดระวังมากขึ้นพวกเขาเรียนรู้ถึงภัยและความอันตรายที่จะบังเกิดจากการยึดมั่นถือมั่นในความคิดเห็นแบบหน้ามืดตามัวและยังบังคับให้คนอื่นมองเห็นสิ่งต่างๆในแบบที่ตนเองเชื่อถืออีกด้วยคุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้างเราหวังว่าคุณจะได้รับความสนุกสนานจากวิดีโอนี้คลิกไลค์หากคุณชอบและคลิก Subscribe หากต้องการรับชมวิดีโอใหม่ๆในครั้งต่อไป